รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทคผมพี่หลามจิโกยที ผมแพนลูกพี่หลามครับผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับ โอ้โหนี่เลยมาครึ่งปีแล้วนะเนี่ยบอกคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เลยว่าเป็นลูกพี่หลามนี่ทุกคนจำแม่นแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไม่ต้องบอกว่าเป็นลูกพี่หลามแล้วมั้งหรือยังไงหรือบอกต่อไปดีบอกต่อไปดีกว่านะ เผื่อมีคนมาดูใหม่อะไรเงี้ยเผื่อคนเพิ่งมาดูรายการนี้นะฮะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารายการนี้นะครับดำเนินมานี่ตอนที่เกินครึ่งทางแล้วนะเราออกอากาศมาเกินครึ่งปีแล้วนะครับกับสาระน่ารู้นะครับหลายๆเรื่องเลยเรามีทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์เราออกอวกาศกันนะครับแล้วเราก็เรียนรู้เรื่องดวงดาวต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในปัจจุบันนี้แล้วก็มีเรื่องของการระวังภัยในโลกไซเบอร์ด้วยนะฮะซึ่งดีมากๆเลยวันนี้เนื้อหารายการแน่นเช่นเคยนะครับในเรื่องของสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรานำเสนอเรื่องอะไรครับดาวเทียมครับดาวเทียมเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับส่วนน้องพีชล่ะครับเป็นเรื่องอะไรครับทันโลกทันเทคเรื่อง AI EP 2 โอ้ AI ตอนที่ 2เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราขึ้นต้นซีรีส์ของ AI ไปแล้วใช่ไหมครับใช่ครับระวังภัยไซเบอร์วันนี้ก็มีมาแจ้งเตือนภัยกันเหมือนเช่นเคยน่าสนใจมากๆแต่ก่อนอื่นเราไปพบกับช่วงแรกของรายการกันก่อนเลยไปสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เรามานำเสนอเรื่องดาวเทียมกันครับครับผมดาวเทียมคืออะไรครับเรียกว่าอะไรมันไม่รู้แต่เขาจะส่งเป็นดาวเทียมออกไปให้เช็คว่าโลกมีอะไรเกิดขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ยดาวเทียมคือเครื่องมือชนิดหนึ่งก็ใช่ที่ถูกส่งออกไปลอยอยู่นอกโลกคล้ายๆเป็นดวงจันทร์ใช่ไหมใช่พอลอยอยู่บนนั้นปุ๊บเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆกับดาวเทียมได้ซึ่งดาวเทียมก็มีหลายหน้าที่แต่ทำไมเราถึงเรียกว่าดาวเทียมอ่ะเพราะว่ามันเป็นดวงดาวปลอมดวงดาวปลอมดวงดาวปลอมดาวเทียมพี่ก็ให้เหตุผลได้ดีนะครับจริงๆฝรั่งไม่ได้เรียกดาวเทียมนะฝรั่งเขาเรียก satellite ก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ถูกส่งขึ้นไปมีใครรู้บ้างว่าเรามีดาวเทียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ดาวเทียมดวงแรกของโลกนี้เลยนะ1997โอ้โหน่าจะก่อนนั้นเยอะเลย1977น่าจะประมาณปี1950กว่าเพราะว่ามันคือปีพศพุทธศักราชไทยเนี่ย2,500พอดีเลยโคจรดาวเทียมที่ถูกส่งโคจรไปรอบโลกครั้งแรกเมื่อปี2,500นะครับเป็นดาวเทียมที่มีชื่อว่าสปุตนิกเป็นดาวเทียมของประเทศรัสเซียครับรัสเซียส่งขึ้นไปนะครับทำหน้าที่ตรวจสอบการแผ่รังสีของชั้นบรรยากาศในสมัยนั้นถัดจากนั้นอีก1ปีตอนนั้นสหรัฐกับรัสเซียก็แข่งกันว่าใครจะเป็นเจ้าทางอวกาศนะสหรัฐก็ไม่ยอมครับรัสเซียส่งสปุตนิกขึ้นไปนะครับอีก1ปีถัดมาสหรัฐก็ส่งดาวเทียมของสหรัฐขึ้นไปบ้างชื่อว่า Explorer ทำให้2ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของดาวเทียมมากๆดาวเทียมคืออะไรถ้าเราพูดกันจริงๆคำว่า satellite ก็คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับที่เอาไว้วัดค่าแสงที่ถูกส่งขึ้นไปให้มันไปลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศเราต้องรู้ว่าบนชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยนะครับเราจะมีอากาศไว้หายใจเนี่ยในระยะประมาณ40กิโลเมตรจากพื้นโลกขึ้นไปถ้าเราขึ้นไปถึงจากพื้นโลกเนี่ยเลย40กิโลเมตรขึ้นไปเราจะไม่มีอากาศหายใจแล้วแต่เรายังมีชั้นบรรยากาศและมีแรงดึงดูดอยู่เราก็ยังสามารถไปได้จนถึงระดับ106กิโลเมตรแล้วพอเลย106กิโลเมตรก็จะมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางจนกระทั่งแรงดึงดูดเนี่ยแทบจะเหลือน้อยลงถ้าเราเอาวัตถุใดก็ตามขึ้นไปปล่อยไว้ที่สูงกว่า100กิโลเมตรมันจะลอยค้างอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ไม่ตกลงมาเพราะฉะนั้นดาวเทียมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถมีดาวเทียมเป็นชั้นๆขึ้นไป
ตั้งแต่ 200 กิโลเมตรขึ้นไป 300 400 500 600 700 800 ก็มีดาวเทียมอยู่หลาย ๆ ชั้นได้ ดาวเทียมที่มนุษย์รู้จักกันดีในยุคแรก ๆ ก็คือดาวเทียมที่ใช้ในการสื่อสาร สมัยก่อนเนี่ยเราจะสามารถดูสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมได้ที่แบบมันเป็นเสาตั้งขึ้นมา ใช่ มีวงกลม เราภาคพื้นดินเนี่ยก็จะมีจานใหญ่ ๆ ใช่ไหมได้สัญญาณภาพและเสียงมาเนี่ยยิงขึ้นฟ้าขึ้นไป มันก็จะไปสะท้อนดาวเทียมแล้วลงมาอีกที่หนึ่งทำให้เราสามารถดูทีวีของประเทศต่างๆ ทั่วโลกได้ผ่านจานดาวเทียม หลังจากนั้นมาเรารู้จักดาวเทียมอะไรอีกครับ เรารู้จักจาก GPS GPS เอาไว้ดูตำแหน่งระบุตำแหน่งนะ location base ของเรา GPS ย่อมาจากอะไรครับ GPS ย่อมาจาก global positioning system ซึ่งดาวเทียม GPS เนี่ยมีทั้งหมด 26 ดวง ปล่อยขึ้นมา 26 ดวงแล้วให้มันบินโคจรรอบโลกกระจายกัน แล้วเราก็สามารถใช้ข้อมูลจาก GPS เนี่ยลงมายังโทรศัพท์มือถือเราแล้วบอกว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกเราได้ เป็นการระบุพิกัดและสถานที่พอทางฝั่งสหรัฐอเมริกาออก GPS ออกมานะครับทางฝั่งรัสเซียก็ออกบ้างเพื่อใช้ในการทหาร ชื่อว่า GLONASS ก็จะเป็นดาวเทียมแบบระบุพิกัดสถานที่เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็มีดาวเทียมชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายจนกระทั่งเราเริ่มมีดาวเทียมเพื่อการสื่อสารแบบในระดับการส่งอินเทอร์เน็ตอย่างประเทศไทยก็มีนะประเทศไทยเนี่ยเรามีดาวเทียมไทยคมนี้ก็เป็นดาวเทียมสื่อสารเอาไว้ส่งสัญญาณภาพและเสียงจากที่ต่างๆเอาไว้ส่งข้อมูลการสื่อสารดาวเทียมเนี่ยพอลอยอยู่บนอากาศนี่นะฮะเขาจะเรียกว่าดาวเทียมวงโคจรต่ำมันจะหมุนเร็วกว่าโลกหมุนนะทุกวันนี้โลกหมุนเนี่ยความเร็วของโลกเนี่ยนะ1 วินาทีไปได้ประมาณ 1,500 กิโลเมตรแต่ดาวเทียมวิ่งเร็วกว่านั้นอีกวิ่งเร็วด้วยความเร็วประมาณ 6,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นดาวเทียมจะสามารถบินรอบโลกได้ 4-6 รอบต่อ1วันจนกระทั่งมีชายผู้หนึ่งเอาดาวเทียมมาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับชื่อว่าบริษัท SpaceX ของคุณอีลอน มัสก์นะฮะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Starlink ขึ้นมาดาวเทียมผ่านอินเทอร์เน็ตจริงๆดาวเทียมผ่านอินเทอร์เน็ตมีมานานแล้วไทยคมก็ทำได้แต่อีลอน มัสก์เนี่ยบอกว่าจะสร้าง Starlink คือจะให้บริการดาวเทียมทั่วโลกเลยคือคุณอยู่ตรงไหนของโลกนี้ก็ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตอนนี้ Starlink ยังไม่เปิดในประเทศไทยแต่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาฉลาดนะเขาใช้วิธียังไงรู้ป่ะเขามีจรวด SpaceX ที่รับจ้างขนส่งดาวเทียมขึ้นไปส่งบนอวกาศใช่ไหมบริษัท Google ก็อยากมีดาวเทียมของตัวเอง Facebook ก็อยากมีดาวเทียมของตัวเองบริษัทนู้นบริษัทนี้ก็อยากมีดาวเทียมอีลอน มัสก์ก็เลยบอกว่างั้นเราแอบทำดาวเทียมของเราแล้วเวลามีคนจ้างขึ้นไปส่งเราเอาของเราไปส่งด้วยไปทีละ50 ดวง60 ดวงตอนนี้ SpaceX นะครับมีดาวเทียมลอยอยู่เหนือหัวเราเนี่ยนะฮะแล้วก็วนอยู่รอบโลกเนี่ยประมาณ 5,250 ดวงในอนาคตมันจะมีดาวเทียมแบบที่เอาไว้ปกป้องโลกได้คือถึงนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ทุกวันนี้มีดาวเทียมแบบนั้นที่เป็นดาวเทียมที่หันหน้าออกไปนอกโลกใช่นั่นแหละแล้วก็ยิงแสงออกไปแล้วถ้ามีอะไรสะท้อนกลับมาเนี่ยมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆเรดาร์ถ้ามีอะไรจุดตัดแสงปุ๊บมันก็จะดีเทคและคำนวณว่ามีการตัดแสงที่128 วินาทีหลังจากยิงแสงออกไปแสดงว่ามีวัตถุบางอย่างเข้ามาใกล้โลกในระยะกี่ล้านกิโลเมตรอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็นเรดาร์ที่คอยปกป้องโลกเราได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอุกกาบาตก้อนใหญ่ๆที่จะพุ่งมาชนโลกจนเกิดอันตรายเนี่ยเราจะสามารถรู้ตัวได้ล่วงหน้ารู้ตัวล่วงหน้าได้นานขนาดไหนรู้ไหมได้เป็น100 ปีเลยแต่ก้อนเล็กๆเขาไม่ดูเพราะว่าก้อนเล็กๆเขามองไม่เห็นนะถ้าก้อนแบบเมตร2 เมตร5 เมตร10 เมตรเนี่ยเขาจะปล่อยให้ตกลงมาบนโลกก็คือประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมันตกใส่บ้านเราก็แค่เอาอันนั้นไปขายแล้วก็ได้ประมาณตกใส่บ้านแล้วบ้านเราก็ทะลุบ้านเราพังใช่แล้วเราก็นอนไม่ได้เราต้องเอาอันนั้นไปขายด้วยเราจะเอาไปขายทำไมเรามีคนขายได้ตั้ง$1,000,000ใช่แล้วเขาลูกมันอาจจะเป็นไวเบเนียมเราเลิกให้กันแล้วจบช่วงนี้ดีกว่านะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้รู้จักกันดาวไปแล้วกับดาวเทียมนะครับนะฮะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อไปต่อช่วงที่2นะครับทันโลกทันเทคทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง AI พาร์ท 2นี่นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนำเสนอเรื่อง AI ไปใช่ไหมเป็นประวัติศาสตร์
นะครับเราได้รู้แล้วว่า AI เริ่มต้นมีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนคิดค้นแล้วก็อุปสรรคหนึ่งที่จะขัดขวางให้ AI ยังไม่สามารถมีได้ตั้งแต่เมื่อ70 ปีที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของพลังการประมวลผลใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ใช่นะฮะยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวต่อให้เราทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้เราก็ไม่สามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์ทุกอันมารวมกันอยู่ในที่ใกล้ๆกันได้ใช่ไหมครับพอหลังจากปี 2000 ไปเนี่ยเราเริ่มมี AI ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า Cloud Computing เขาอุปไมยว่า Cloud คือการอยู่บนฟ้าการอยู่บนฟ้าเนี่ยมันสามารถสมมติแพทอยู่เมืองหนึ่งพีทอยู่เมืองหนึ่งถ้าพ่ออยู่สูงหน่อยพ่อสามารถมองเห็นทั้งสองฝั่งได้ถูกไหมครับคอนเซปต์หลักของ Cloud คือ Cloud คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนอยู่ลอยอยู่บนฟ้าซึ่งสามารถเชื่อมทุกที่ที่อยู่ในโลกเข้าหากันได้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบ Cloud Computing ก็ทำได้คืออะไรสมมติพีทอยู่เมืองไทยครับพีทอยู่กรุงเทพพีทมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่10 เครื่องถ้าพีทอยากทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์พีทก็ทำได้แค่10 เครื่องถูกไหมใช่แต่พีทมีพี่น้องเป็นแพทซึ่งแพทอยู่เชียงใหม่แพทมีเครื่องคอมพิวเตอร์อีก10 เครื่องแพทอยากจะช่วยงานให้พีททำงานเสร็จเร็วขึ้นแพทสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์10 เครื่องนั้นเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตลงมาที่เครื่องพีททำให้เครื่องพีทกลายเป็น20 เครื่องได้เครื่องพีททำงานอะไรอยู่ก็ส่งงานไปให้พีททำผ่านทางอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ผ่าน Cloud Computing จุดนี้แหละที่ทำให้ AI เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะอะไรเวลาเราจะเทรน AI เราต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมากหรือพลังการประมวลผลมหาศาลเพื่อที่จะทำ Machine Learning กับ Deep Learning อย่างที่เราเรียนกันไปแล้วถูกไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ Deep Learning เนี่ยมันต้องการข้อมูลมหาศาลยิ่งกว่านั้นใช่ไหมถ้าเอาเรื่องง่ายๆอย่างเช่น AlphaGo ที่เคยเล่าไปแล้วก็คือฝึกเล่นเกมโกมันฝึกได้ด้วยตัวมันเองนะแต่ถ้าเราอยากมี ChatGPT 1 ตัวเงี้ยเราก็จะต้องเราจะไปหาความรู้ChatGPT มันตอบได้ทุกเรื่องถูกปะมันตอบโลกทั้งโลกนี้เราถามอะไรมันก็รู้จักไปหมดแสดงว่าอะไรมันต้องมีข้อมูลทั้งโลกซึ่งมันต้องการ Database ทั้งโลกแล้วก็พลัง Cloud Computing แบบใหญ่มากๆเพื่อที่จะดึงเข้าไปต้องมี Google เวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็ยัดเข้าไปใครเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดในโลกคนที่เป็นเจ้าของ Google ใช่ไหมเพราะ Google ในทำ Search Engine ทุกคนก็ไปหาข้อมูลจาก Search Engine ทุกคนก็ใส่ความต้องการเข้าไปพอเราเริ่มมี Cloud Computing นี่แหละทำให้เรามี AI ที่ฉลาดมากขึ้นจบจาก AlphaGo ชนะแชมป์โลกเล่นโกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ DeepMind ก็ดึง AlphaGo กลับเข้ามาแล้ว DeepMind ก็ไปศึกษาหาความรู้หนึ่งในผลผลิตของ DeepMind ออกมาเป็นอะไรได้บ้างครับเป็น Google Assistant ในมือถือพิทมีใช่ไหม Siri ไงใช่ไหมSiri บน Apple Google Assistant บน Android ของพีทเป็น Honor Assistant Google Assistant เนี่ยถามอะไรก็ตอบได้ใช่ไหมครับน้องแพทของแพทมันก็คือ Google ใช่มันก็คือออกไปเซิร์ช Google ให้เราแต่ว่าเราสามารถพูดคุยกับเขาเป็นเสียงได้ใช่นี่คือโมเดลแบบที่2ของ AI คือ AI สามารถรับคำสั่งแบบเสียงได้ด้วยแล้วถ้าเราใส่กล้องเข้าไปใน AI ก็สามารถรับคำสั่งผ่านทางภาพได้ด้วยถูกไหมครับคราวนี้จะเป็น3โมเดลแล้วนะตัวหนังสือเสียงภาพแล้วถ้ามันมีจอเราให้มันวาดภาพให้ด้วยได้ไหมได้ใช่ไหมผลผลิตหนึ่งของ AI ก็คือยุคต่อมาเราก็มี IoT ถูกไหมครับ IoT คือ Internet of Things ถ้ามีอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องฟอกอากาศลำโพงบลูทูธทุกอย่างสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ Google Assistant เนี่ยเราสามารถสั่งได้ว่า Google Assistant ไปเปิดลำโพงบลูทูธเปิดเพลงนี้มันไปเปิดอุปกรณ์ได้ Google Assistant เปิดเครื่องฟอกอากาศต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ยกอีกตัวอย่างหนึ่งของ AI ในยุคแรกๆที่เรารู้จักกันก็คือ Google Photo ไม่รู้จักGoogle Photo คือบริการรับฝากรูปเก็บรูปโดยที่ Google บอกว่าเราอยากได้รูปของคนทั้งโลกเพื่อที่
ให้ AI เราเนี่ยเอามาเรียนรู้ รูปทั้งโลก เขาอยากได้รูปแบบประมาณสัก 1,000 ล้านรูป เพื่อให้ AI มานั่งดูแล้วก็เรียนรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในรูปนั้นบ้าง พอเรียนเสร็จปั๊บเนี่ยทุกวันนี้เราใช้ Google Photo นะพีทสามารถถาม Google Photo ได้ว่า อยากได้รูปที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เมื่อเดือนเมษา3 ปีก่อนถ่ายรูปอยู่ที่หน้าวัด มันหารูปนั้นได้ ใช่เพราะมันมีภาพทั้งหมด แปลว่าอะไร แปลว่า AI อ่ะมันดูภาพจนกระทั่งมันรู้ว่าที่นี่อ่ะคือรูปที่ถ่ายที่เชียงใหม่ แล้วมันก็มีข้อมูลว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันก็มีข้อมูลว่าเชียงใหม่เนี่ยเราภาพเนี้ยถูกถ่ายเมื่อเดือนเมษาเมื่อ3 ปีที่แล้ว แล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นคืออะไรพีทบอกว่าอยากได้ภาพถ่ายหน้าวัดใช่ไหมมันรู้ด้วยว่าในรูปนั้นอ่ะข้างในอ่ะเป็นวัด เพราะเวลา AI มันเรียนรู้ครับ AI มันจะเอารูปมา1 รูปมาดูพิกเซลที่ประกอบกันเนี่ยแล้วมันก็จะจดจำว่าพิกเซลถ้าประกอบกันด้วยสีแบบนี้รวมกันแบบนี้เป็นหน้าคน อย่างนี้เรียกว่าหน้าคน อย่างนี้เรียกว่าวัด อย่างนี้เรียกว่าจักรยาน อย่างนี้เรียกว่ารถยนต์ อย่างนี้เรียกว่ากำแพง รถยนต์มีกี่แบบกี่สีใช่ไหมครับ รวมกันออกมาเสร็จปุ๊บเป็นความรู้ที่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆ ในภาพได้แล้วมันจดจำได้ ก็คือมันดูสีของพิกเซล ใช่ เช่นแบบอยากรู้ว่านี่คืออะไรก็ดูเอา มาดูการ VR ประกอบกันของพิกเซล อ๋อ ก็คือแบบถ้าเกิดพิกเซลมันอยู่ติ ถ้า ด เป็นห กั น้าคนเนี่ยมันก็จะเป็นพิกเซลสีเนื้อที่รวมๆกันเป็นรูปทรงลีแบบนี้แล้วเป็นหน้าคน ถ้าเป็นมือก็จะเป็นพิกเซลที่รวมกันเป็น5 แฉกแบบนี้อย่างนี้เรียกมือ แปลว่าอะไร แปลว่า AI อ่ะจะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้น ถ้ามีข้อมูลเยอะขึ้น เราก็เลยมี Google Photo ที่เป็น AI 1 ตัวที่ถูกเรียนรู้มา แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆ ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งของ Google Photo ของ Google Assistant ของ Google Search Engine มารวมกันเป็น AI ตัวล่าสุดที่เป็นตัวที่เก่งที่สุดของ Google ก็คือ Gemini Gemini เนี่ยโอ้โหใช้คลังข้อมูลมหาศาล แล้ว Gemini เนี่ยจะเป็นคู่แข่งของ ChatGPT วันนี้คือตอนที่ 2 ของ AI นะครับในทันโลกทันเทคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงที่ 3 ครับ ช่วงระวังภัยไซเบอร์ ระวังภัยไซเบอร์เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้นำเสนอตอนทำงานง่ายรายได้ดีไม่มีอยู่จริงนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่มิจฉาชีพทุกวันนี้นำมาหลอกคนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนมีหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ตอนนี้ที่เลย์ออฟพนักงานออกจากตำแหน่งนะครับทำให้มีคนว่างงานจำนวนมากเพราะคนตกงานคนก็จะต้องมองหางานเพื่อที่จะสร้างรายได้กลับคืนมาเพื่อเลี้ยงชีพมิจฉาชีพก็เอาเรื่องของการหางานนี่แหละครับมาหลอกลวงคนนะครับกลลวงของมิจฉาชีพเหล่านี้มีอะไรบ้างหลอกให้สมัครงานครับมาประกาศรับสมัครงานเลยว่าโอ้นี่เรารับสมัครงานตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ใส่ตัวเลขเงินเดือนสูงรายได้สูงทำให้เราสนใจพอเราสมัครเข้าไปเขาจะบอกว่าตำแหน่งเต็มแล้วครับเราก็จะแบบว่าอ้าวตำแหน่งเต็มแล้วทำยังไงล่ะครับโอ้ถ้าอยากจะได้งานนะครับถ้าอยากจะได้มีงานทำต้องทำการจองตำแหน่งเอาไว้ซึ่งการจองเนี่ยจะต้องลงทะเบียนแล้วเสียเงินก่อนพอจองแล้วเสียเงินก่อนคราวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับจ่ายเงินเข้าไปมิจฉาชีพก็หลอกลวงเราไปพอหลอกสมัครงานแบบนี้ปุ๊บยังมีกลของการหลอกสมัครงานอีกแบบหนึ่งอีกบางคนมีงานทำอยู่แล้วแต่อยากหารายได้เสริมก็หลอกสมัครงานรายได้พิเศษรายได้พิเศษโอ้ยนั่งทำงานง่ายๆอยู่ที่บ้านทำงานตอนเย็นๆวันละไม่กี่ชั่วโมงคุณก็จะได้เงินเท่านี้คนส่วนใหญ่หลงกลกับงานรายได้พิเศษแบบนี้เยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเมื่อก่อนงานแบบนี้มันมีอยู่จริงโอ้มันมีอยู่จริงครับจริงเหรอตอนเรามีอินเทอร์เน็ตใหม่ๆเนี่ยมันมีการรับจ้างทำงานสมมุติว่ามีบริษัทที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะรับจ้างคลิกเว็บไซต์คลิกป้ายโฆษณาแบนเนอร์นะครับเขาก็สามารถคลิกป้ายโฆษณาแบนเนอร์เนี่ยโดยการจ้างคนมานั่งทำงานหรือให้คนทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ส่งเข้ามาวันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยจ้างคุณวันละ500 บาทเปิดคอมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งคลิกโฆษณาต้องคลิกให้ได้วันละ
กี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งคลิกเข้าไปทำให้จนครบแล้วก็จะได้เงิน500 บาทสมัยก่อนมีอย่างนี้จริงๆแต่คราวนี้ทำแล้วไม่ได้จริงสิพอเป็นมิจฉาชีพมาบอกว่าช่วยคลิกให้หน่อยวันละ 1,000 ครั้งคุณก็จะได้500 บาทพอคลิกเสร็จปุ๊บไม่จ่ายพอไม่จ่ายก็เป็นปัญหาขึ้นมาทันทีถูกไหมครับก็ลำบากเลยคราวนี้โอ้โหคราวนี้ยุ่งละโดนหลอกลวงเข้าไปใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็แยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมกลลวงหนักขึ้นไปอีกมิจฉาชีพก็เริ่มวางแผนต่อไปอีกว่างานรายได้พิเศษใส่ตัวเลขไปเยอะๆเลยคราวนี้ไม่ใช่วันละ500 บาทแล้วให้วันละ 1,500 บาทโอ้ 1,500 บาทนี้เท่ากับเงินเดือน 45,000 เลยนะ wow. แล้วทำเข้าไปในได้เงินเดือนขนาดนี้ทุกคนตาโตเลยใช่ไหมครับพอเข้าข่ายเข้าไปสนใจแสดงความสนใจว่าอยากทำงานนี้จังเลยนะครับต้องทำอะไรบ้างเขาก็จะบอกแล้วว่าอันนี้เนี่ยเป็นงานที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายคือมันเป็นงานขายของประเภทหนึ่งเขาบอกว่าก่อนที่เราจะขายของชิ้นนี้ได้คือเขาบอกว่าเรามีบริษัทที่มีสินค้านี้ขายอยู่สมมุติสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยวันหนึ่งเขาขายได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ชิ้น 1,000 ชิ้นเนี่ยถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น 10% กี่บาทก็ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้ว่าราคาขายเท่าไหร่ถ้าคุณอยากจะได้คอมมิชชั่นนี้คุณจะต้องเอาเงินก้อนหนึ่งไปจองสินค้าชิ้นนี้ให้ไปอยู่ในสต็อกของคุณก่อนคุณจองสต็อกนี้เสร็จปุ๊บจ่ายเงินจองซึ่งมันเป็นเงินจำนวนเยอะนะมันไม่ใช่หลอกลงทะเบียนอย่างเดียวละหลอกลงทะเบียนเนี่ยเสียเงิน500 บาท300 บาทแต่จองสต็อกเนี่ยต้องเสียเงินหลายพันบาทมันหลักพันเลยหลายพันบาทแต่ว่ามันแลกมากับวงเงินเป็นหมื่นเนี่ยถ้าขายหมดนี่ซึ่งถ้าคุณจองไว้คุณก็จะได้สินค้า100 ชิ้นแรกเนี่ยคนมาซื้อเป็นของคุณแน่นอนแล้วคุณก็จะได้คอมมิชชั่น 10% เบ็ดเสร็จวันหนึ่งคุณจะหาเงินได้เป็นหมื่นแต่คุณต้องจองสินค้าก่อน 6,000 บาทจ่าย 6,000 แลกกับรายได้เป็นหมื่นแล้วสินค้านั้นพอขายได้เขาก็หลอกว่าเงินทุนก็จะคืนคุณภายหลัง15 วันคืนคุณหลังจากที่คุณจองไปแล้วแต่บางคนเนี่ยเห็นแก่เงิน10,000ก็เลยเข้าใจว่าอุ๊ยอย่างนี้น่าลงทุน 6,000 แล้วได้10,000แล้วอีก 6,000 ก็ไม่เสียไปไหนนะอีก15 วันก็ได้คืนคนตกเป็นเหยื่อเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับนี่คือกลโกงของมิจฉาชีพที่ทำเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะครับเอารายได้สูงๆมาหลอกล่อเรานะครับอย่าตัดสินใจชั่ววูบด้วยความที่ต้องการเงินจำนวนมากนะครับไม่เช่นนั้นจะเป็นอันตรายของต่อตัวคุณเองพอเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยนะฮะคนพวกนี้ใช้บัญชีม้าโอนข้ามไปข้ามมาการจะไปยึดอายัดบัญชีดึงเงินกลับคืนฟ้องร้องหรือตามตำรวจไปจับเนี่ยนะฮะยากมากไม่รู้จะไปจับที่ไหนเพราะฉะนั้นด่านแรกที่สุดคือจิตใจตัวคุณครับคุณต้องป้องกันตัวเองให้ได้ก่อนนี่คือระวังภัยไซเบอร์ในวันนี้นะครับไปต่อช่วงสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการครับคิดทันไอทีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายๆคนคงเคยเห็นว่าลูกของเรากำลังพูดคุยกับตัวเองหรือกับอะไรสักอย่างที่เรามองไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสงสัยและตกใจว่าทำไมลูกถึงพูดคนเดียววันนี้ทีมงานคิดทันไอทีจะพาคุณผู้ชมมาค้นหาสาเหตุและช่วยหาคำตอบกันครับการพูดกับตัวเองเกิดจากอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเด็กๆเท่านั้นเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีเผลอพูดกับตัวเองบ้างถ้าถามว่าการพูดกับตัวเองนั้นเกิดจากอะไรด้วยสมองส่วน Broca Area ที่มีอิทธิพลต่อการพูดและภาษาสมองส่วน Vernix Area รับผิดชอบทักษะการฟังและตีความซึ่งสมองทั้งสองส่วนทำงานผสานกันส่งข้อมูลโต้กันไปมาคล้ายเล่นปิงปองแต่อย่างไรก็ตามการส่งโต้กันไปมายังมีช่องว่างที่เป็นกลไกให้คุณไม่ตอบในขณะที่ตัวเองพูดมีช่วงหน่วงเวลาอยู่ที่300 ถึง 700 มิลลิวินาทีที่สมองจำเป็นต้องใช้คิดบางคนประมวลผลได้เร็วและอีกหลายคนใช้เวลาประมวลผลนานกว่าคนอื่นๆหลายครั้งที่กลไกนี้ก็หย่อนยานบ้างทำให้เกิดประสบการณ์พูดกับตัวเองลูกพูดคนเดียวต้องกังวลไหมเมื่อการพูดคนเดียวของเด็กนั้นเกิดจากแรงผลักดันที่จะฝึกทักษะทางภาษาถือว่าเป็นการพัฒนาทั้งร่างกายและสมอง
มีนักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่มีชื่อเสียงจากการศึกษาพัฒนาการทางปัญญาของเด็กนั้นกล่าวว่าการพูดคนเดียวของเด็กเป็นหนึ่งในลำดับขั้นตอนของการพัฒนาของเด็กคือเป็นรูปแบบภาษาขั้นต้นที่ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางรวมถึงนักจิตวิทยาอีกหลายคนพบว่าเด็กๆในช่วงก่อนปฐมวัยที่พูดกับตัวเองระหว่างทำการทดสอบทักษะพวกเขามีสมาธิจดจ่อได้ดีขึ้นจนมีการสรุปโดยคร่าวๆว่าการพูดกับตัวเองเป็นเครื่องมือสำคัญที่ย้ำเตือนว่าเราเป็นใครเหมือนกับการอ่านออกเสียงที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้ไวมากขึ้นดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จึงไม่ต้องกังวลไปการพูดกับตัวเองนี้บางครั้งจะยังต่อเนื่องไปจนถึงวัยอนุบาลแต่เมื่อลูกโตขึ้นกว่านี้พูดได้มากกว่านี้เขาจะเริ่มรู้จักใช้ความคิดเงียบๆมากขึ้นสงสัยว่าลูกพูดคนเดียวหรือพูดกับใครจริงๆแล้วเด็กๆจะมีพลังแห่งจินตนาการสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักเข้าใจผิดคิดว่าเด็กๆที่มีเพื่อนในจินตนาการและพูดคุยอยู่นั้นเป็นเด็กที่มีปัญหาเพื่อนไม่เล่นด้วยแต่แท้จริงแล้วเด็กที่มีเพื่อนในจินตนาการมักมีแนวโน้มที่จะกล้าแสดงออกมีความสุขต่อการเล่นต่อการใช้ชีวิตและมีทักษะที่ดีกว่าในการแก้ปัญหาอีกด้วยลูกพูดคนเดียวพ่อแม่ควรทำอย่างไรคุณพ่อคุณแม่หลายคนมักเอาบรรทัดฐานของผู้ใหญ่ไปตัดสินพฤติกรรมของลูกว่าไม่ควรเป็นอย่างนั้นหลายคนจึงออกปากสั่งห้ามไม่ให้ลูกพูดคนเดียวทั้งที่สิ่งนี้เป็นเพียงพฤติกรรมตามวัยปัญหาที่จะตามมาก็คือเมื่อโตขึ้นจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองดังนั้นจึงอยากจะเตือนกับคุณพ่อคุณแม่ว่าการพูดคนเดียวการพูดกับตัวเองและการพูดกับเพื่อนในจินตนาการต่างก็เป็นพฤติกรรมที่ปกติของเด็กเล็กที่ผู้ใหญ่ควรสนใจเพื่อจะได้เข้าใจความคิดและความรู้สึกต่างๆในจิตใจของเขาจากนั้นลองเข้าไปฟังว่าลูกกำลังคิดอะไรหรือทำอะไรเข้าร่วมพูดคุยไปกับลูกจะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจลูกได้มากขึ้นนั่นเองวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kid เด็กไฮเทคเจอกับพวกเราทั้ง3คนได้ทุกสัปดาห์นะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร10400เรามีเว็บไซต์ด้วยครับเว็บไซต์ของเราคือ www.etvthai.tv ครับแล้วก็มี Facebook Page ครับ ETV Channel ครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาบอกว่าคนในสมัยโบราณยุคดึกดำบรรพ์เลยนะยุคไดโนเสาร์เลยเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยเขาบอกถ้าเงยหน้าไดโนเสาร์เงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยดวงจันทร์นี่ลูกใหญ่กว่าทุกวันนี้เป็น10เท่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเมื่อก่อนเนี่ยดวงจันทร์มันอยู่ใกล้โลกมากกว่านี้แล้วแต่ละปีแต่ละ100 ปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีผ่านไปมันค่อยๆขยับออกห่างไปคือแรงเหวี่ยงของตัวมันเองกับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยพยายามดึงกันไว้ก็จริงไม่ให้มันหลุดไปไหนแต่สุดท้ายมันก็จะค่อยๆขยับออกไปแปลกมากเลย AI เนี่ยมาเริ่มต้นบนโทรศัพท์มือถือก่อนบนคอมพิวเตอร์งงไหมครับงงทั้งที่เครื่องมือถือเนี่ยพลังประมวลผลมันน้อยกว่าเนาะใช่คอมพิวเตอร์เยอะกว่าแต่มันเป็นแนวคิดครับน้องพีทมันเป็นแนวคิดว่า AI เนี่ยมันควรจะมาช่วยเหลือมนุษย์ในชีวิตประจำวันก่อนครับเราเนี่ยอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์กันเฉพาะเวลาทำงานครับแต่เราพกโทรศัพท์มือถือเราใช้เวลาทั้งวัน24 ชั่วโมงอยู่กับเขาอยู่ในกางเกงเราอยู่ในกระเป๋าสะพายเราอยู่ในมือเราอยู่ตลอดเวลาทันทีที่เรากดลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยพอเบราว์เซอร์ของเราเปิดเว็บตัวนั้นขึ้นมาการเปิดเว็บแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราโหลดสคริปต์ทั้งหมดของชุดคำสั่งโดเมนนั้นในนั้นเนี่ยไม่รู้ฝังสคริปต์อะไรไว้บ้างสคริปต์ที่จำเป็นมากๆสำหรับมิจฉาชีพก็คือวิ่งไปดูให้หมดว่าในเครื่องนั้นเนี่ยมีข้อมูลอะไรขโมยได้บ้างดักจับข้อความที่เราพิมพ์ชื่อนามสกุลยูเซอร์